เปิดเทอมใหม่แอนดี้ขึ้นเทรนด์ในโรงเรียนแฮชแท็กรักคือรักจากซีนจูบกับเอมิเลียบนเวทีกลางงานประกวดวงดนตรีรอบสุดท้ายห้องประชุมแอนดี้กับเอมิเลียเดินเข้ามาเมาส์กับเพื่อนเรื่องที่มีครูคนใหม่เข้ามาสอนในชั้นเรียนเมธชั้นเรียนเอกดนตรีในห้องนอนเอมิเลียอยู่บนเตียงของแอนดี้นั่นกีตาร์ของใครเอมิเลียสนใจของฉันชอบเหรอแอนดี้ตอบใช่ฉันชอบเล่นกลองจนเบื่อแล้วหรือไงเล่นกีตาร์ไปไม่ได้ไกลหรอกเปล่ามันเป็นของพ่อฉันเราสนิทกันมากขึ้นช่วงปิดเทอมพูดถึงการสนิทกันมากขึ้นถ้าเราโดดเรียนแล้วอยู่ที่นี่นานอีกหน่อยละเอมิเลียพูดพร้อมแววตาซุกซนไม่แอนดี้ปฏิเสธนะเอมิเลียอ้อนฟังที่แอนดี้พูดแต่ยังคงหอมแก้มของแอนดี้ซ้ายทีขวาทีไม่หยุดเธอก็รู้ว่าฉันต้องทำเกรดให้ดีขึ้นฉันรู้พ่อเลี้ยงฉันยิ่งเขม่นเรื่องนี้ดังนั้นฉันรู้เอมิเลียตอบก่อนจะจูบริมฝีปากของแอนดี้อีก1 ทีดังนั้นไม่แอนดี้พูดโดยมีริมฝีปากของเอมิเลียประกบจูบอยู่แต่เราสายนิดหน่อยคงได้แอนดี้ปฏิเสธการสัมผัสของเอมิเลียไม่ไหวใช่เราทำได้แอนดี้และเอมิเลียเดินจูงมือไปเข้าห้องเรียนเมธสายนิดหน่อยแต่ครูคนใหม่ยังไม่มาเมื่อกูสครูคนใหม่วิชาเมธมาถึงเขาได้เปลี่ยนหัวข้อการเรียนใหม่จะไม่มีการประกวดวงดนตรีแต่เขาจะเลือก1 คนในชั้นเรียนนี้เปิดตัวเป็นศิลปินหน้าใหม่ในค่ายเพลงใหม่ของเขาเอมิเลียแววตาลุกวาวผิดกับแอนดี้ที่มีสีหน้าเครียดขึ้นมาทันทีในงานปาร์ตี้ของโอกาเน่นักเรียนใหม่คนดังที่จัดขึ้นแอนดี้ตัดพ้อกับเอมิเลียว่าจะมีใครที่ไหนอยากฟังมือกลองโซโล่ฉันไงเอมิเลียยินดีเธอเหรอเธอก็รู้ทั้ง2ชนแก้วแล้วก็ออกไปเต้นรำด้วยกันบนเตียงของแอนดี้เอมิเลียมีสีหน้าเครียดแอนดี้จึงถามว่าเป็นอะไรไปฉันชอบเธอจริงๆนะเอมิเลียน้ำเสียงจริงจังพูดอย่างกับเป็นเรื่องแย่งั้นแหละแอนดี้ยิ้มฉันจะเรียนจบเทอมนี้แล้วใช่แต่เรายังเจอกันนอกโรงเรียนได้นี่ไม่แอนดี้ไม่เป็นอย่างนั้นหรอกวีซ่าฉันหมดอายุทันทีที่เรียนจบถ้าฉันไม่หางานทำให้ได้ก่อนฉันก็ต้องกลับบราซิลเอมิเลียเครียดไม่มีทางเอมิเลียเธอเก่งมากแอนดี้ยิ้มและพูดปลอบใจฉันแน่ใจเธอจะมีงานรออยู่เพียบพูดจริงมีคนเก่งกว่าฉันตั้งเยอะเอมิเลียบอกทั้ง2เดินลงจากเตียง2 ชั้นไปนั่งที่โซฟาแล้วถ้าเธอคุยกับกูสล่ะแอนดี้ลองแนะเขามีเส้นสายในวงการนี้เขาจะได้แนะนำเธอไปออดิชั่นหรืออะไรพวกนั้นใช่ก็จริงเอมิเลียลองดูก็ไม่เสียหายแอนดี้แนะนำต่อแล้วเพลงของเธอล่ะเธอน่าจะเล่นให้เขาฟังแอนดี้เดินไปหยิบกีตาร์ส่งให้เอมิเลียคิดซะว่าฉันเป็นกูสเอมิเลียนิ่งสีหน้าเคร่งเครียดไม่มีอารมณ์ร่วมส่งคืนกีตาร์ให้แอนดี้โอเคแอนดี้พยายามชวนคุยฉันจะให้เธอดูอะไรนี่แอนดี้หยิบกระดาษแผ่นหนึ่งในสมุดออกมาพร้อมกับดีดกีตาร์และร้องเพลงให้เอมิเลียได้แต่อึ้งจ้องแอนดี้ที่กำลังร้องเพลงให้ตนฟังแต่เสียงร้องมันอื้ออึงเสียงดนตรีไม่เข้าหูไม่รู้เพราะอะไรจนกระทั่งแอนดี้ร้องจบเพลงเอมิเลียทำหน้าเบลอก่อนจะตอบไปว่าเพราะดีเธอไม่ชอบแอนดี้พูดเปล่าฉันคาดหวังแบบอื่นที่เป็นตัวเธอกว่านี้เป็นตัวฉันกว่านี้เหรอว้าวแปลว่าอะไรแอนดี้เสียงแข็งก่อนจะหยิบกีตาร์กลับไปวางที่แท่นเหมือนเดิม
ไม่รู้สิแอนดี้ฉันแค่คาดหวังอะไรที่ต่างออกไปเพลงนี้มันเศร้าเหมือนเรื่องแบมบี้ไม่รู้สิฉันรู้แหละว่ามันต้องเกลาอีกแต่ไม่นึกว่าจะแย่ขนาดนี้แอนดี้ขยำกระดาษจดเพลงในมือแล้วโยนทิ้งไปทางหน้าประตูห้องนอนไม่นะแอนดี้อย่าเข้าใจผิดฉันบอกว่ามันเพราะฉันไม่สนหรอกว่ามันเพราะหรือเปล่าฉันร้องเพื่อให้กำลังใจเธอไม่ใช่ให้เธอมาสงสารฉันไม่นะแอนดี้ไม่เอาหน้าเอมิเลียง้อแต่แอนดี้เดินหนีโอเคฉันกลับห้องดีกว่าฉันไม่อยากให้เพื่อนเธอได้ยินเราทะเลาะกันเอมิเลียแต่งตัวดีเลยฉันจะได้หลับสนิทสักทีเมื่อไม่มีเสียงเธอกรนเอมิเลียมองหน้าแอนดี้ก่อนจะก้มลงหยิบก้อนกระดาษเนื้อเพลงที่แอนดี้แต่งให้ตนแล้วเดินออกจากห้องไปเอมิเลียพยายามโทรหาแอนดี้แต่ไม่รับสายจึงฝากข้อความไว้ฉันขอโทษเรื่องที่ทะเลาะกันเธอก็รู้ว่าฉันชื่นชมเธอฉันอยากอยู่ที่นี่กับเธอดังนั้นฉันจะไปคุยกับกูสเดี๋ยวนี้แหละอวยพรให้ฉันด้วยนะเอมิเลียเข้าไปคุยตรงๆกับกูสว่าต้องการทำงานเขาให้ร้องเพลงให้ฟังแต่ไม่โอเคเอมิเลียอยากอยู่กับแอนดี้มากจึงขอเขาให้เธอได้ร้องอีกเพลงเมื่อแอนดี้ตามมาพบเอมิเลียจึงรีบถามว่าเขาชอบเพลงเธอไหมเอมิเลียพยักหน้าทั้งสองกอดกันดีใจขอบใจสำหรับข้อความจริงๆนะแอนดี้ยิ้มให้กูสออกมาจากห้องบอกเอมิเลียว่าลืมของคุณต้องอยากอัดใส่กรอบแน่เมื่อมันดังพร้อมแผ่นกระดาษเพลงที่แอนดี้แต่งยื่นส่งให้เอมิเลียแอนดี้เห็นจึงเดินหนีไปเอมิเลียหยิบกระดาษตะโกนเรียกตามหลังแอนดี้ใส่หูฟังซ้อมตีกลองอยู่โดยไม่สนใจเอมิเลียที่อยู่ตรงหน้าเอมิเลียต้องยื่นมือไปจับแขนแอนดี้ไว้แอนดี้ฟังฉันก่อนเอมิเลียพยายามอธิบายไม่เธอนะฟังแอนดี้เสียงแข็งใส่เธอขโมยเพลงฉันไปเล่นให้กูสฟังใช่ไหมฉันไม่ได้ขโมยฉันยืมใช่ฉันพยายามจะทำให้กูสประทับใจซึ่งมันได้ผลแอนดี้ยินดีด้วยแอนดี้พูดประชดมันได้ผลเพราะเพลงนี้เพราะมากฉันไม่ได้บอกเธอเพราะฉันอิจฉาแอนดี้สายหน้าไม่สบตาด้วยเอมิเลียส่งกระดาษที่เขียนเพลงคืนให้แอนดี้รับคืนเอมิเลียรีบคว้ามือแอนดี้ไว้แอนดี้ฉันรักเธอแอนดี้มองตาเอมิเลียครู่หนึ่งก่อนจะหลบสายตาฉันรู้ว่าทุเรศมากที่ไม่รีบบอกเธอแต่เพลงนี้เป็นโอกาสให้เราได้อยู่ด้วยกันเอมิเลียตำหนิตัวเองพร้อมบอกเหตุผลแอนดี้พยักหน้าพยายามเข้าใจคืนนั้นกูสนัดนักเรียนชั้นเมฆทุกคนนำสิ่งของที่รู้สึกว่าเป็นปีศาจในอดีตที่รั้งอนาคตของตนเองออกมาเผาทิ้งเอมิเลียนำแบงค์2 เรียวเงินก้อนแรกที่เล่นดนตรีได้ที่บราซิลมาเผาเพราะตนไม่พร้อมจะกลับไปบราซิลเอมิเลียมองไปที่แอนดี้ก่อนจะพูดว่าฉันนึกภาพชีวิตฉันอยู่ที่อื่นไม่ออกหรือกับคนอื่นระหว่างนั้นคนอื่นๆก็ทยอยออกมาเกือบหมดแล้วกูสพูดถึงโลกความเป็นจริงให้นักเรียนทุกคนฟังอยู่ๆแอนดี้ก็พูดแทรกขึ้นมาเอมิเลียขโมยเพลงของฉันไปทุกคนหันไปมองที่แอนดี้เป็นตาเดียวแอนดี้พูดต่อปีศาจของฉันคือการไม่เคยเชื่อมั่นในตัวเองคิดว่าฉันไม่ดีพอแอนดี้หยิบกระดาษที่จดเนื้อเพลงมาด้วยเดินผ่านหน้าเอมิเลียแต่มันจบแล้วแอนดี้พูดต่ออีกก่อนจะโยนกระดาษจดเนื้อเพลงลงกองไฟหันไปมองหน้าเอมิเลียพูดซ้ำว่าเอมิเลียขโมยเพลงฉันไปกูสถามเอมิเลียยอมรับกูสว่าเป็นเรื่องร้ายแรงเธอถูกไล่ออกแอนดี้และเอมิเลียตกใจมาก
แอนดี้พยายามห้ามไม่นะเอมิเลียเสียใจมากเดินออกจากกลุ่มแอนดี้รีบเดินตามเอมิเลียฉันขอโทษฉันแพนิคและไม่แอนดี้ตามไปรั้งเอมิเลียไว้ยังไม่ทันขาดคำเอมิเลียหันกลับมาทั้งน้ำตาเธอต้องทำขนาดนี้เหรอขอร้องแอนดี้อ้อนวอนเอมิเลียปัดมือของแอนดี้ที่พยายามรั้งตนไว้ฉันนึกว่าเธอเข้าใจฉันทีนี้ฉันจะทำยังไงเอมิเลียเดินจากไปทั้งน้ำตาแอนดี้แอบไปนั่งในห้องเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดดูรูปคู่ตอนที่ยังหวานกันอยู่กับเอมิเลียในมือถือห้องเรียนเมพแอนดี้ได้แต่เหม่อมองโต๊ะข้างๆที่ว่างเปล่าไม่มีเอมิเลียนั่งข้างตนอีกแล้วแอนดี้คิดถึงเอมิเลียมากมีการบ้านที่ต้องแต่งเพลงใหม่ร้องคู่กับเซบาสวันแรกที่ต้องทำงานด้วยกันทั้งสองเถียงกันและเซบาสพูดกับแอนดี้ว่าใช่คุณรู้วิธีเอาใจเธอเหมือนที่ทำกับเอมิเลียจนเธอโดนไล่ออกแอนดี้เถียงไม่ฉันไม่ได้ทำให้เธอโดนไล่ออกเธอผิดเองนอกจากนี้นายสนทำไมนายไม่ใช่เพื่อนที่ดีทำกับเธอเหมือนเบสเซบาสปฏิเสธบอกว่าไม่คุณไม่รู้เรื่องของเราเธอทิ้งฉันเองเพราะคุณเธอเลยต้องโดนส่งกลับประเทศแอนดี้โดนจี้ใจดำไม่พูดอะไรอีกแอนดี้ไม่หลับไม่นอนและไม่มีสมาธิหลบตัวในห้องน้ำจนรุ่งเช้าตะโกนสะบดในห้องน้ำอยู่คนเดียวเพื่อนร่วมห้องเป็นห่วงต้องเคาะประตูเรียกแอนดี้เปิดประตูออกมาขอบตาดำและมีอาการหงุดหงิดมากแอนดี้พยายามโทรหาเอมิเลียเธอไม่รับสายเลยลูก้าเพื่อนในวงเห็นจึงส่งยาแอมเฟตามีนให้แนะนำว่ากรณีที่เธออยากมีสมาธิและบอกว่าไม่ฟรีแอนดี้ยังคงคิดถึงเอมิเลียอยู่ทุกวันคิดว่าที่เอมิเลียถูกไล่ออกเป็นเพราะความผิดของตนในที่สุดแอนดี้ก็แต่งเพลงพร้อมแบ่งเนื้อร้องให้ตนกับเซบาสได้สำเร็จและเขาก็ยอมรับนำไปร้องบนเวทีซึ่งเป็นเพลงเดียวกับที่แอนดี้แต่งให้เอมิเลียและถูกเผาทิ้งไปในคืนก่อนบนเวทีระหว่างร้องเพลงแอนดี้คิดถึงเอมิเลียตลอดเวลาแล้วก็ร้องไห้ออกมาพร้อมๆกับเสียงร้องเพลงของตนเองที่ขับขานฉันค้นหาเธอทั่วแดนดินและท้องทะเลพยายามจะหาเธอแต่ฉันหลงทางแต่มันสายเกินไปและฉันเพิ่งรู้ว่าจะเป็นเช่นนี้ฉันรู้ว่าฉันตอบแทนเธอไม่ได้สิ่งที่เธอให้ฉันอยากให้เธออยู่ตรงนี้ฉันรู้ว่าเสียเธอไปรู้ว่าเสียเธอไปแล้วแอนดี้ต้องการยาไม่หยุดเมื่อลูก้าไม่สะดวกขายให้โอกาเน่นักเรียนใหม่รู้จึงขายยาให้แอนดี้เต็มกระปุกมีการบ้านต้องทำวิดีโอไวรัลคะแนนอยู่ที่การได้คนกดถูกใจเยอะๆแอนดี้อัพยาสมองเบลอจนคิดทำการบ้านไม่ออกนั่งตีกลองกับถังพลาสติกบ้างตีกลองจริงบ้างแต่รีเฟซหน้าอินสตาแกรมยังไงยอดไลค์ก็อยู่ที่11ไม่ขึ้นไปจากนี้อยู่ๆก็เกิดภาพหลอนเห็นเอมิเลียมาคุยด้วยแบบนี้ชนะยากแน่ทำไมเธออยู่นี่ล่ะเข้ามาได้ยังไงแอนดี้ถามสับสนทำไมล่ะไม่อยากให้ฉันอยู่ที่นี่หรอจะไล่ฉันออกไปเหมือนที่เธอทำให้ฉันโดนไล่ออกจากโรงเรียนหรอเอมิเลียก่อกวนไม่ใช่ความผิดฉันแอนดี้ปฏิเสธฉันถามคำเดียวมันคุ้มไหมเพราะเท่าที่เห็นเธอเอาแต่เสียโอกาสสำคัญไปเปล่าฉันเสียโอกาสเอมิเลียไม่ยอมหยุดเธอไม่ใช่ของจริงเธอไม่ใช่ของจริงแอนดี้หงุดหงิดพูดกับตัวเองไม่ใช่นะฉันก็แค่ปลอมเหมือนเธอหักหลังฉันโดยไม่ได้อะไรเลยแอนดี้อัพยาเข้าไปอีกเม็ดตอนนี้เธอก็อยู่คนเดียว
เอมิเลียพูดไม่ยอมหยุดแอนดี้คว้ากระปุกยาและอัพยาเข้าไปอีกระหว่างนั่งเรียนในชั้นเรียนเมพแอนดี้นั่งเรียนอยู่ดีๆเกิดอาการช็อกล้มลงกับพื้นห้องเพราะอัพยาเกินขนาดระหว่างการแสดงบนเวทีมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งสวมหน้ากากกูสขึ้นบนเวทีเพื่อประกาศเบื้องหลังความเลวร้ายของครูใหม่คนนี้ที่สอนให้นักเรียนแข่งขันกันอย่างไม่สนความถูกต้องหรือมีนักเรียนตายเพราะเสพยาเกินขนาดและต้องการให้กูสออกไปเมื่อกูสเดินขึ้นไปห้ามและขู่นักเรียนคนหนึ่งว่าโทษอย่างน้อยของคุณคือไล่ออกเมื่อเขากระชากหน้ากากนักเรียนคนนั้นออกปรากฏว่าเป็นเอมิเลียเธอส่งยิ้มย่อเขาแล้วพูดว่าคิดถึงหนูไหมในงานเลี้ยงของลูก้าเอมิเลียเดินมาหาแอนดี้ไม่แน่ใจนึกว่าตัวเองเห็นภาพหลอนอีกแล้วเลยถามเพื่อนว่าเห็นเธอไหมเพื่อนพยักหน้าเป็นการตอบว่าเห็นเอมิเลียขอคุยกับแอนดี้เพื่อนขอตัวไปเติมเหล้าเพื่อปล่อยให้เธอทั้งสองได้คุยกันเป็นการส่วนตัวเอมิเลียพูดน้อยใจทำไมไม่ติดต่อมาแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นสบายดีไหมแอนดี้มองหน้าก่อนจะตอบว่าอยากให้ฉันพูดอะไรฉันย่ำแย่ตั้งแต่เธอจากไปไม่มีเหตุผลเลยไม่เอาหน้าฉันอยากให้เธอบอกความจริงเอมิเลียกล่อมตลกดีเพราะตอนเธอขโมยเพลงฉันเธอไม่เห็นสนใจความจริงฉันต้องขอโทษอีกกี่ครั้งเอมิเลียวอนขอฉันทำไม่ดีเองแต่ฉันก็ยังเป็นห่วงเธอไม่มีอะไรให้เธอห่วงหรอกเพราะฉันสบายดีแอนดี้ตอบเห็นชัดว่าเปล่าเอมิเลียแย้งเธอเพิ่งเสพยาเกินขนาดนั่นมันอดีตไปแล้วกูสบอกว่ากูสเหรอเอมิเลียพูดขัดเธอบ้าหรือเปล่าฉันได้ยินสิ่งที่เธอทำในการแสดงละครเพลงแต่ฉันไม่มีปัญหากับเขากูสเกือบฆ่าเธอนะเอมิเลียพยายามบอกการจัดอันดับอาจทำให้ฉันรู้สึกแย่และบางทีแอนดี้อ้างฉันกินยาเพราะคิดว่าจะชนะได้แต่ไม่ใช่ความผิดเขานี่เอมิเลียงงกับการแก้ตัวของแอนดี้อยากให้พูดความจริงเหรอแอนดี้ถามเอมิเลียพยักหน้าแอนดี้จ้องตาเอมิเลียแล้วพูดว่าเธอสิคนที่เกือบฆ่าฉันเอมิเลียไม่มีคำพูดแอนดี้ลุกเดินจากไปที่สระว่ายน้ำแอนดี้ถอดแจ็คเก็ตหนังออกก่อนจะกระโดดลงน้ำดำดิ่งสู่ใต้สระเอมิเลียกระโดดลงตามไปดึงแอนดี้ขึ้นมาแอนดี้หลบสายตาพูดกับเอมิเลียฉันเกือบตายไม่เอมิเลียตอบไม่หรอกน้ำตรงนี้ตื้นเธอไม่ได้อยู่ใต้น้ำนานขนาดนั้นไม่เอมิเลียแอนดี้สายศีรษะก่อนหันมาสบตาแล้วพูดต่อไปว่าฉันเกือบตายตอนนั้นฉันเป็นห่วงเธอนะเอมิเลียพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนขอร้องอย่าไว้ใจกูสเธอไม่รู้เรื่องหรอกว่าฉันได้ยินเกี่ยวกับเขามายังไงบ้างกูสเป็นตัวอันตรายระวังให้ดีเธอเป็นคนเก่งมากอย่ารีบร้อนไปเลยแอนดี้ฉันแค่อยากบอกเธออย่างนี้ก่อนจะไปแอนดี้รีบหันมาสบตาเอมิเลียถามว่าจะไปเหรอเอมิเลียพยักหน้าตอบก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือและมีน้ำตาคลอฉันปรารถนาดีกับเธอจริงๆกับเราทั้งคู่แต่เห็นชัดว่าอยู่ด้วยกันแล้วไม่เป็นผลดีกับเราเลยแอนดี้รีบตอบว่าที่ฉันเคยพูดไม่ใช่ความผิดเธอหรอกฉันรู้สึกผิดเรื่องที่เธอโดนไล่ออกแต่มันก็เป็นปัญหาของฉันไม่ใช่ของเธอพูดจบแอนดี้ก็เข้าไปสวมกอดเอมิเลียมีเสียงเคาะประตูห้องนอนของแอนดี้เอมิเลียมาหาเพราะได้ยินเรื่องลูก้าเพื่อนของแอนดี้ที่ตกตึกตอนนี้นอนไม่ได้สติอยู่ที่โรงพยาบาลขอคุยด้วยได้ไหมเอมิเลียถามแอนดี้พยักหน้าตกลงไปกันเถอะทั้งสองนั่งลงเปิดใจคุยกันแอนดี้ยกโทษให้ฉันนะเอมิเลียเป็นฝ่ายเปิดบทสนทนาก่อนเอมิเลียแอนดี้เรียกชื่อจริงๆนะเอมิเลียพยายามแสดงออกจากใจฉันไม่ควรใช้เพลงของเธอแต่
ฉันกลัวมากว่าจะต้องจากไปที่จริงฉันยังกลัวมากที่จะต้องจากไปเอมิเลียย้ำแอนดี้สบตาเอมิเลียและยิ้มตอบฉันยกโทษให้แต่ฉันเองก็ทำเกินไปด้วยไม่เอมิเลียแย้งเปล่าเลยทั้งสองยิ้มให้กันก่อนจะโน้มใบหน้าเข้าหากันและกันเอมิเลียหยุดและเอียงตัวออกห่างไม่ใช่ตอนนี้ถ้าเรากลับมาคบกันแบบนี้จะยิ่งเจ็บกว่าเดิมเท่านั้นแอนดี้เศร้างั้นก็เธอค้างคืนได้ไหมได้สิเอมิเลียยิ้มเขินถ้ายอมให้ฉันนอนบนโซฟาแน่นอนแอนดี้รีบตอบฉันจะรอจนถึงพรุ่งนี้เอมิเลียพูดแล้วเราจะได้รู้ว่าทำยังไงแอนดี้ยอมรับโอเควันรับประกาศนียบัตรของรุ่นที่จบเทอมนี้แอนดี้ยิ้มเมื่อเห็นเอมิเลียยืนคุยกับครูใหญ่และเอมิเลียยิ้มกว้างเหมือนดีใจอะไรที่สำคัญสักอย่าง